Margin Trade คืออะไรและใช้งานยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับวันนี้พวกเรา Investor Network จะมาสอนวิธีการใช้งาน Margin Trade ในแอป Bitget กันนะครับแต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันผมอยากขอเพื่อนๆคนละ1 ไลค์และถ้าไม่รบกวนเกินไปก็อยากฝากกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับขั้นแรกเมื่อเข้ามาที่แอป Bitget ให้กดไปที่เมนูที่เขียนว่าเทรดด้านล่างตรงนี้เลยครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เลื่อนมาตรงซ้ายบนตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่า Margin ตรงนี้ได้เลยนะครับทีนี้ Margin คืออะไรผมขอพูดถึงการเทรดสปอตนิดนึงนะครับการเทรดสปอตเนี่ยก็คือการที่เราไปซื้อขายสินค้าตัวนั้นมาจริงๆเหมือนว่าผมเนี่ยไปซื้อของอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วผมก็ได้ของชิ้นนั้นมาถือครองไว้จริงๆนะครับแต่กลับกัน Margin เนี่ยคือการที่ผมไปขอยืมของไม่ว่าผมจะไปขายหรือผมจะไปทำอะไรก็ตามโดยที่ผมวางเงินค้ำประกันเอาไว้ก่อนนั่นเองคล้ายๆกับการจำนองสินทรัพย์หรือจำนองบ้านอะไรพวกนี้ครับและถ้าผมนำของนะครับที่ผมยืมมาไปขายหรือไปทำกำไรเพิ่มเติมได้ผมก็นำเงินมาคืนพร้อมกับดอกเบี้ยแต่ถ้าสมมตินะครับว่าผมเนี่ยไม่มีเงินไปคืนหรือว่าผมเอาของไปขายแล้วขาดทุนนะครับแบบเนี้ยนอกจากผมจะไม่ได้กำไรแล้วผมก็ยังจะต้องเสียเงินที่วางค้ำไว้อีกด้วยนะครับผมหลักการของการเทรดมาร์จิ้นมันก็จะประมาณนี้นะครับส่วนรูปแบบการเปิดออเดอร์นะครับหรือการเทรดแบบมาร์จิ้นนะครับมันก็จะคล้ายๆกับการเทรดสปอตปกติเลยครับแต่จะมีตัวเลือกให้เลือกน้อยกว่านะครับนี่มันก็จะมีแค่นี้แหละครับซึ่งถ้าหากใครอยากรู้วิธีไหนนะครับใน5อย่างนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับสามารถไปดูในคลิปนี้ได้นะครับผมกลับมาที่เนื้อหาของเรานะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเทรดมาร์จิ้นนะครับอันดับแรกนะครับเริ่มจากการดูคู่เทรดก่อนเลยนะครับตรงนี้ให้กดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคู่เทรดที่เราสนใจได้เลยครับแต่สังเกตก่อนนะครับว่าข้างหลังคู่เทรดทุกคู่เลยนะครับมันจะมีตัวเลขนะครับแล้วก็ตามด้วย x อยู่นั่นหมายถึงจำนวนเท่านะครับที่เราสามารถยืมในตัวสินทรัพย์นั้นๆได้อย่างเช่นคู่ BTC นะครับผมสามารถยืมได้สูงสุดถึง10เท่าแต่กลับกันนะครับเป็นเหรียญ BGB ผมกลับยืมได้แค่5เท่าเท่านั้นเองนะครับก็แล้วแต่ว่าสินทรัพย์นั้นนะครับมีความเสี่ยงหรือว่าเขาต้องการที่จะเปิดให้ยืมได้มากเพียงใดนะครับผมยิ่งมีความเสี่ยงมากอย่างเหรียญมีมอะไรพวกนี้นะครับเขาก็อาจจะเปิดให้เรายืมไม่มากนั่นเองนะครับผมทีนี้เราเลื่อนมาดูกันด้านล่างตรงนี้หน่อยนะครับเขาเปลี่ยนเป็น buy ก่อนสังเกตนะครับว่าตรงนี้ผมเนี่ยมีสินทรัพย์ที่ใช้งานได้ก็คือ0หมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการย้ายเงินเข้ามายังกระเป๋า Margin นั่นเองนะครับทีนี้ก็ให้เรากดกลับไปที่สินทรัพย์ของเราก่อนนั่นเองนะครับนี่ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีเงินอยู่ในกระเป๋าสปอร์ตประมาณ50เหรียญกว่าๆนะครับผมก็ให้เราทำการเลื่อนข้างบนตรงนี้เลยนะครับไปที่คำว่า Margin นะครับตรงนี้ทีนี้นะครับในกระเป๋า Margin เนี่ยมันก็จะแยกออกเป็น Isolate กับ Cross อีกนะครับผมก็จะแยกออกเป็นกระเป๋าย่อยๆอีก2อันนะครับแล้ว Isolate กับ Cross ต่างกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกสักครู่นะครับแต่ตอนนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นกระเป๋า Cross ก่อนแล้วกันก็ให้เราทำการกดคำว่า Transfer ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็เลือก Transfer มาจากกระเป๋า Spot นะครับหรือจะเป็นที่ใดก็ตามนะครับที่เรามีสินทรัพย์อยู่นั่นเองแล้วก็เลือกมาที่กระเป๋า Cross Margin นะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นสินทรัพย์ที่เราต้องการจะโอนนะครับก็คือ USDT นั่นเองส่วนตรงนี้จะเป็นปริมาณนะครับที่เราต้องการจะย้ายมาผมจะกด All ไปเลยแล้วกันโอเคหลังจากนั้นก็กด Confirm ได้เลยครับทีนี้ก็กลับไปที่หน้าเทรดเหมือนเดิมนะครับผมสังเกตว่าด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีสินทรัพย์ที่ใช้งานได้ขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้สังเกตตรงนี้นะครับว่าจำนวน x เนี่ยมันคือ 3x ใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวเราจะกดกลับเข้ามาที่คู่เทรดเหมือนเดิมนะครับแต่พอเรามาดูในคู่เทรดนะครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วนะครับคู่ BTC เนี่ยเขาให้เราได้มากถึง 10x เลยนะครับแต่ทำไมนะครับในนี้มันถึงขึ้นโชว์แค่ 3x เท่านั้นเมื่อเรากดเข้าไปนะครับเนี่ยลิมิตก็สามารถปรับได้นะครับแต่ว่าปรับได้สูงสุดไม่เกิน3เท่านั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับมันเป็นเงื่อนไขของการเทรดรูปแบบ cross นั่นเองนะครับเขาจะล็อกตัวคูณไว้ที่3นั่นเองนะแล้วก็อย่างบางสินทรัพย์นะครับจะไม่สามารถเทรดในรูปแบบคอร์สได้นะครับถ้าเกิดแบบว่าจำนวน x เนี่ยมันต่ำกว่า10นะครับหรือต่ำกว่า5เนี่ยอันนี้จะไม่สามารถที่จะเทรดรูปแบบคอร์สได้นะครับเพราะว่าเขาจำกัดการคูณไว้นั่นเองแล้วทำไมเขาต้องจำกัดนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเลยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ Margin เนี่ยมันคือการยืมใช่ไหมครับให้เรากดมาที่คำว่า B ทับ R ก่อนนะครับผมทีนี้นะครับตอนนี้ผมมีเงินอยู่50เหรียญนะครับแล้วผมต้องการที่จะยืมเงินมาทำการเทรดนะครับนี่ข้างล่างตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราต้องการยืมมาเท่าไหร่สมมติผมยืมมาเลย 100% นะครับเต็มลิมิตที่ผมสามารถยืมได้ซึ่งลิมิตที่เราสามารถยืมได้ตอนนี้นะครับก็คือ 98.86 เหรียญนั่นเองนะครับก็ตีไปประมาณ100นั่นเองนะครับทีนี้คำว่า3เท่าของเขานะครับก็คือเขาจะนำต้นทุนนะครับไปบวกกับจำนวนเงินที่เรายืมได้นะครับก็คือ
100เนี่ยก็เป็น2เท่าของ50ใช่ไหมครับก็เอา2เท่านี้มารวมกับ1เท่าที่เรามีนะครับก็จะกลายเป็น3เท่านั่นเองนะครับหมายความว่าถ้าเกิดเรากดคูณ10นะครับเราก็สามารถยืมได้เต็มที่ก็คือ9เท่านั่นเองรวมกับเงินทุนของเราด้วยแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นดอกเบี้ยนั่นเองนะครับที่เราต้องจ่ายหลังจากที่เรายืมนะครับโดยเขาจะคิดเป็นเรทรายชั่วโมงนั่นเองนะครับถ้าเราต้องการกดยืมแล้วก็กดคอนเฟิร์มตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วสังเกตนะครับว่าตอนนี้ผมได้ทำการยืมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จากตอนแรกผมมีแค่50เหรียญใช่ไหมครับผมยืมมาก็กลายเป็น150เหรียญเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สามารถนำเงินที่ผมยืมมาเนี่ยไปลงทุนทำอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างตอนแรกเราจะมีเงินแค่50ใช่ไหมครับแต่เราอยากลงทุนให้มันได้กำไรเยอะๆเนี่ยแต่เราไม่มีเงินทุนนะครับเราก็ยืมเงินนะครับมาลงทุนเพื่อสร้างกำไรที่มากขึ้นไปก่อนนะครับแต่กลับกันนะครับถ้าเกิดเราขาดทุนนะครับเราก็จะขาดทุนที่เยอะขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นการเทรดแบบ Margin ก็จะมีรูปแบบของความเสี่ยงประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วถ้าหากเราต้องการที่จะคืนเงินล่ะทำยังไงนะครับก็กดมาที่ B/R เหมือนเดิมเลยครับผมนี่เมื่อกี้นะครับตรงนี้เป็น borrow ก็คือยืมนะครับแล้วก็ถัดมานะครับคือ repay ก็คือจ่ายหนี้คืนนั่นเองนะครับอย่างตอนนี้ผมยืมมาแล้ว98เหรียญนะครับรวมกับต้นทุนผมด้วยก็คือตอนนี้ผมจะมีเงินทั้งหมด148เหรียญนั่นเองนะครับแล้วถ้าผมต้องการที่จะคืนผมคืนทั้งหมดเลยก็แค่กดตรงนี้นะครับแล้วก็กด confirm ได้เลยเท่านี้นะครับเงินผมก็กลับมาเป็น$50เหมือนเดิมก็คือผมได้ทำการคืนเงินที่ยืมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับจ่ายดอกเบี้ยอะไรไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วในรูปแบบคอร์สเนี่ยสมมุตินะครับว่าผมยืมเข้ามา24เหรียญนะครับแล้วผมก็มีเงินทุนอยู่50ก็คือผมสามารถยืมได้จริงๆเนี่ยคือ100นะครับแต่ผมยืมมาแค่ครึ่งเดียวก็คือครึ่งนึงที่ผมสามารถยืมได้นะครับแล้วเวลาผมไปใช้งานจริงๆเนี่ยผมก็จะมีเงินทุนเป็น74เหรียญนะครับจาก50เหรียญเพราะผมยืมเข้ามาอีก24เหรียญนั่นเองแล้วเวลาผมไปเทรดได้ผมก็ได้กำไรมากกว่าการที่ผมไปเทรดแค่50เหรียญปกตินะครับแต่กลับกันนะครับถ้าเกิดผมไปทำอะไรก็ช่างแล้วผมขาดทุนเนี่ยแล้วเงินผมติดลบนะครับผมติดลบไปเรื่อยๆเลยครับผมจนแบบว่ามันเกินเงินทุนที่ผมวางค้ำไว้เนี่ยก็คือผมวางเงินค้ำไว้แค่50%นะครับก็คือ25เหรียญเพราะผมยืมเข้ามาแค่50%ใช่ไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันกินเข้าไปแล้ว50%ถึงจุดที่ผมยืมมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วผมไม่ทำการกดยกเลิกนะครับมันก็จะกินเงินเรามาเข้ามาเรื่อยๆนะครับกินเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดครบทั้ง50เหรียญที่เราใช้ไปเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นในรูปแบบของคอสนะครับหมายความว่าต่อให้เงินเราที่ลงทุนไปตอนแรกนะครับเราจะลงทุนไปเท่าไหร่ก็ช่างแต่ถ้าเราไปทำเงินติดลบนะครับเงินเนี่ยมันก็จะกินเข้ามาเรื่อยๆจนมันเนี่ยไปเอาเงินในกระเป๋าเราเงินสำรองที่เราวางเอาไว้นะครับมาเป็นค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆด้วยนะครับถามว่ามีข้อดียังไงนะครับมีข้อดีในกรณีที่ติดลบนั่นแหละครับแต่ว่าเราอยากที่จะยื้อซะหน่อยยื้อไปว่าฉันคิดว่ามันจะต้องกลับขึ้นไปได้กำไรเหมือนเดิมแน่เลยผมยังไม่อยากแบบขายยังไม่อยากคัดลอสตอนนี้นะครับยังอยากยื้อไว้ก่อนเราก็เอาเงินทุนที่เหลือครับโปะเข้าไปเรื่อยๆแต่สมมุติว่าเราโปะไปแล้วมันก็ยังไม่หยุดลงนะครับเราก็เจ๊งนั่นเองเงินที่เราวางไว้ก็จะหายไปหมดเลยนะครับก็คือ liquidate นั่นเองก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับรูปแบบ cross ทีนี้กลับมาที่รูปแบบของ isolate นะครับเราสามารถกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยมาดูในฝั่งของ isolate บ้างสังเกตนะครับว่าข้างล่างเนี่ยผมก็มีเงิน$0อีกแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการย้ายเงินมายังกระเป๋า isolate นะครับเราก็สามารถที่จะมาย้ายเงินเหมือนกับตอนแรกก็ได้นะครับหรือเราจะกดช็อตคัทตรงนี้นะครับรูปบวกแล้วเราก็ทำการย้ายเงินได้เลยครับเลือกจากตัวนี้ผมต้องการย้ายเงินจากกระเป๋า cost margin นะครับนี่เป็น USDT นะครับย้ายมากระเป๋า isolate แทนนะครับแล้วก็กด confirm ได้เลยกดกลับไปนะครับทีนี้ก็สังเกตนะครับว่าเนี่ยเรามีเงินทุนอยู่ในกระเป๋าของ isolate เป็นที่เรียบร้อยนะครับ isolate margin ทีนี้วิธีการเทรดก็เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะตั้งตัวคูณจำนวนการยืมนะครับผมได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วแต่ว่าเหรียญนั้นๆเขาจะให้ยืมได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับอย่าง BTC เนี่ยยืมได้สูงสุดถึง10เท่าเลยแล้วก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดสมมติผมยืมมา 100% เนี่ยเขาก็จะเอาเงินที่เราสามารถยืมได้นะครับไปบวกกับเงินทุนนั่นเองอย่างเนี่ยผมยืมได้สูงสุดก็คือรวมกับเงินทุนเราด้วยนะครับก็คือ$494หมายความผมมีเงินแค่$50เนี่ยแหละแต่ถ้าผมจะเอาเงินที่ยืมมาบวกกับเงินทุนผมไปซื้อเนี่ยผมสามารถซื้อได้สูงสุดถึง$500เลยนั่นเองนะครับเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ในทางกลับกันเราก็สามารถที่จะขาดทุนได้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเราวางแผนไม่ดีนั่นเองนะครับยกตัวอย่างสมมติผมยืมมาแค่50นะครับ50%ก็คือผมวางเงินทุนของผมไปแค่ครึ่งเดียว25เหรียญ
บวกเงินทุนอะไรก็เป็น240 250เหรียญประมาณนี้แล้วเกิดเหตุการณ์เดียวกันเลยครับคือเงินผมเนี่ยขาดทุนครับผมเงินติดลบติดลบไปเรื่อยๆเลยครับแล้วเงินทุนเราเนี่ยมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะต่างกับรูปแบบสปอร์ตปกตินะครับอย่างรูปแบบสปอร์ตปกติเนี่ยต่อให้เหรียญนั้นมันจะติดลบไปขนาดไหนนะครับเราก็ยังคงมีเหรียญเท่าเดิมนะครับแต่มูลค่ามันแค่น้อยลงไปเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่อย่างอันนี้นะครับคือเราไปยืมเขามาครับเราเป็นหนี้นะครับผมเราไม่ได้ถือสินทรัพย์ตัวนั้นจริงๆ 100% นะครับเราติดหนี้เขาอยู่เราก็เลยต้องเอาเงินนะครับไปวางค้ำไปคืนเขาด้วยทำให้เงินเราสามารถกลายเป็นศูนย์ได้นั่นเองแล้วถ้าเกิดเงินมันกลายเป็นศูนย์นะครับในรูปแบบของ isolate นะผมวางไป 50% นะครับ25เหรียญเนี่ยสมมติเงินมันติดลบเป็นศูนย์เลยพอเงิน25ผมเหลือศูนย์ปุ๊บเงิน25ตอนนั้นก็จะหายไปครับมันจะไม่เอาเงินทุนที่เราเหลืออยู่อีก25นะครับมายื้อก็คือแยกกองไปเลยก็คือ liquidate ก็โดนไปแค่25นะครับ25เหรียญที่เราวางไว้ตอนแรกจะไม่เกี่ยวกับเงินทุนที่เรายังเหลือในกระเป๋าก็จะประมาณนี้ครับสำหรับรูปแบบ isolate กับรูปแบบ cost นะครับมันจะต่างกันอยู่แค่เงินทุนนั่นเองแล้วก็จำนวนของการคูณนะครับที่เขาไม่ให้รูปแบบ cost คูณเยอะเนี่ยเพราะว่าถ้าหากเรามีเงินทุน1,000นะครับแล้วเราลงไปแค่50แต่ว่าเราไม่ยอมกดปิดนะครับเงินทั้ง1,000เราก็อาจจะหายไปได้นะครับผมถ้าเกิดแบบมันลงไปเยอะๆนะครับผมแต่ข้อดีก็คือจุด liquidate เราก็จะอยู่ต่ำนะครับถ้าเงินทุนเรายิ่งหนาจุด liquidate เราก็จะยิ่งอยู่ไกลไปเรื่อยๆนั่นเองก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับรูปแบบการเทรดแบบ margin นั่นเองนะครับแล้วถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรด Bitget แล้วต้องการที่จะเปิดบัญชีแล้วก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยครับหรือจะสแกน QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับผมพร้อมกับรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดสูงสุด 20% ไปเลยคำเตือนคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำหรือชี้ชวนในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจจะสูญเสียเงินได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ